สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง Food Health Variety นำเสนอเมนูแกงไก่ใส่มันฝรั่งซึ่งเป็นเมนูที่อร่อยและทำได้ง่ายๆหาส่วนประกอบได้ง่ายทั่วไปส่วนประกอบก็ประกอบด้วยไก่มันฝรั่งหอมหัวใหญ่พริกแกงกะทิใบมะกรูดเราก็นำมันฝรั่งมาปอกเปลือกออกนะคะแล้วก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมรูปเต๋าหลังจากปอกมันฝรั่งเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วต่อไปก็ปอกหัวหอมนะคะหั่นเตรียมไว้เหมือนกันหลังจากนั้นนำกระทะตั้งไฟให้ร้อนนะคะแล้วก็ใส่กะทิลงไป1 กล่องเคี่ยวให้กะทิแตกมีกลิ่นหอมของกะทิใส่พริกแกงลงไปพริกแกงนี้เราหาซื้อได้เลยที่ตลาดนะคะมีคนทำไว้แล้วน้ำเดือดเราก็ใส่ไก่ลงไปคลุกเลยค่ะหลังจากนั้นปิดฝาทิ้งไว้สักครู่ดูว่าเนื้อไก่เริ่มสุกแล้วน้ำเดือดเต็มที่ใส่เครื่องปรุงเกลือ1 ช้อนชาน้ำตาล1 ช้อนชาผงชูรส1 ช้อนชาปิดฝาทิ้งไว้สักครู่นะคะดูว่าเนื้อไก่สุกได้ที่แล้วก็ใส่มันฝรั่งลงไปปิดฝาทิ้งไว้ 3-5 นาทีดูว่ามันฝรั่งเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่หัวหอมที่เตรียมไว้ลงไปปิดฝาอีกครั้งหัวหอมก็สุกมันฝรั่งก็สุกเนื้อไก่ก็สุกแล้วก็ชิมรสดูนะคะได้รสชาติที่ถูกใจแล้วก็ตักมารับประทานได้รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยค่ะ